สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนหลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอนะคะเป็นความรู้ในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองไปแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามในใบงานกันไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มต้นจากใบงานที่46นะคะเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองจงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องในคำถามนะคะครูจะมีภาพให้นะคะซึ่งเป็นภาพกระบวนการเกิดพายุนะคะและพัฒนาของพายุฝนฟ้าคะนองจงบอกชื่อระยะพร้อมทั้งระบุรายละเอียดของกระบวนการที่เกิดในแต่ละภาพนะคะให้ถูกต้องเรามาดูที่ภาพแรกนะคะภาพแรกนะคะจะเป็นภาพของระยะที่เรียกว่าระยะก่อตัวนะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า cumulus stage นะคะเป็นกระบวนการที่กลุ่มอากาศร้อนลอยตัวขึ้นสู่บรรยากาศพร้อมกับมีแรงมากระทำนะคะหรือผลักดันให้มวลอากาศยกตัวสูงขึ้นสู่ระดับความสูงในระดับหนึ่งนะคะสังเกตได้จากลูกศรนะคะสีแดงนะคะลูกศรสีแดงเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงการยกตัวของมวลอากาศนะคะซึ่งเมื่อมวลอากาศเนี่ยยกตัวลอยสูงขึ้นก็จะไปปะทะกับความเย็นนะคะก็จะเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆแล้วก็ก่อตัวกันนะคะเมฆคิวมูลัสก็จะก่อตัวจนมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะเนื่องจากว่ามีความร้อนแฝงจากการกั่นตัวเนี่ยจะช่วยให้อัตราการลอยตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะก็จากเมฆคิวมูลัสก็จะเริ่มรวมตัวกันใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัสนั่นเองซึ่งเราจะเรียกกระแสอากาศที่ไหลขึ้นนะคะแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า up draft นะคะนี่เป็นระยะก่อตัวนะคะต่อไประยะที่2นะคะเรียกว่าระยะเจริญเต็มที่นะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า mature state ซึ่งเราจะสังเกตเห็นระยะนี้เนี่ยมีทั้งลูกศรขึ้นสีแดงนะคะแล้วก็มีลูกศรลงด้วยนะคะเป็นสีน้ำเงินบ่งบอกอะไรกับเราบ้างนะคะบ่งบอกว่าเป็นช่วงที่กระแสอากาศเนี่ยมีทั้งไหลขึ้นแล้วก็ไหลลงปริมาณความร้อนแฝงที่เกิดขึ้นจากการควบแน่นเนี่ยเริ่มลดน้อยลงนะคะซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่หยาดน้ำฟ้าเนี่ยตกลงมามีอุณหภูมิต่ำนั่นก็คือการที่เริ่มเกิดฝนขึ้นมาแล้วนะคะโดยซึ่งจะช่วยทำให้อุณหภูมิของกลุ่มอากาศเย็นกว่าสภาพแวดล้อมนะคะเราจะสังเกตได้เลยว่าตอนที่ฝนตกเนี่ยจะรู้สึกเย็นนะคะดังนั้นเนี่ยอัตราการเคลื่อนที่ลงของกระแสอากาศจะมีค่าเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะคะกระแสอากาศที่เคลื่อนที่ลงซึ่งเราเรียกว่าดาวดราฟจะแผ่ขยายตัวออกไปด้านข้างนะคะก็แผ่ขยายออกไปก็จะเกิดลมกระโชกแรงนะคะอุณหภูมิก็จะลดลงความกดอากาศจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งจะแผ่ขยายบริเวณออกไปไกลถึงประมาณ60กิโลเมตรโดยเฉพาะส่วนที่อยู่ด้านหน้าของทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุนะคะนอกจากนั้นเนี่ยกระแสอากาศเคลื่อนที่ขึ้นและลงก็ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าลมเฉือนนะคะหรือว่าวินเชียร์ซึ่งลมเฉือนเนี่ยจะมีความอันตรายต่อเครื่องบินที่กำลังจะบินขึ้นแล้วก็บินลงที่สนามบินเป็นอย่างยิ่งนะคะส่วนระยะที่3นะคะเราเรียกว่าระยะสลายตัวระยะนี้เนี่ยจะเป็นระยะที่พายุฝนฟ้าคะนองจะมีกระแสอากาศเคลื่อนที่ลงเพียงอย่างเดียวนะคะหยาดน้ำฟ้าตกลงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็เริ่มหมดไปพร้อมๆกับกระแสอากาศที่ไหลลงก็จะเริ่มเบาบางลงไปนั่นเองนะคะทั้ง3ระยะนี้คือเป็นระยะการเกิดและพัฒนาของพายุฝนฟ้าคะนองนะคะค่ะต่อไปเรามาดูใบงานที่47นะคะใบงานที่47จะเป็นเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนนะคะซึ่งพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยก็จะมีอิทธิพลต่อประเทศไทยนะคะแล้วก็สำหรับประเทศอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีการเรียกชื่อที่แตกต่างกันออกไปเราจะมาดูว่าพายุหมุนเขตร้อนที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ชนิดอะไรบ้างและใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งนะคะขอโทษนะคะตรงเกณฑ์นี้นะคะให้เปลี่ยนเป็นนะคะเป็นตัวทอมโทด้วยนะคะพายุหมุนเขตร้อนที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ชนิดอะไรบ้างและใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งเรียกชื่อดังกล่าวจงระบุรายละเอียดให้ถูกต้องนะคะเราเริ่มต้นมาดูที่พายุที่เบาบางที่สุดของไทยที่มีอิทธิพลต่อไทยนะคะนั่นก็คือพายุ depression นะคะ depression จะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางเนี่ยไม่ถึง34นอตนะคะหรือประมาณ63กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะก็คือไม่ถึง63กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเป็นพายุฝนที่พบกันทั่วไปในประเทศไทยนะคะยังไม่รุนแรงเนาะต่อมาเรามาดูนะคะพายุ
พายุต่อไปคือพายุโซนร้อนนะคะพายุโซนร้อนเนี่ยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางตั้งแต่34นอตถึง64นอตนะคะหรือประมาณ63กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง118กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะมากกว่า depression เนาะและที่รุนแรงมากนะคะที่มีอิทธิพลต่อไทยก็คือพายุไต้ฝุ่นนะคะก็ไต้ฝุ่นมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่64นอตนะคะหรือ118กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้น3พายุนี้คือพายุที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยนะคะเราเรียกมันว่าพายุหมุนเขตร้อนค่ะต่อมานะคะพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นที่ต่างบริเวณกันก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าอย่างบริเวณประเทศไทยเนี่ยนะคะเราจะเรียกมันว่าไต้ฝุ่นเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่มีความเร็วลมเนี่ยมากกว่า118กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเริ่มต้นจากไต้ฝุ่นเลยแล้วกันนะคะไต้ฝุ่นเนี่ยเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยนะคะส่วนใหญ่อยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะคะซึ่งไทยก็จะได้รับอิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือภาคเหนือนะคะนี่ไทยอยู่ตรงนี้เนาะนี่ประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยถ้ามีการเกิดพายุไต้ฝุ่นเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลนะคะถัดมานะคะลงมาเนี่ยบริเวณมหาสมุทรอินเดียนะคะทะเลอาหรับแล้วก็อ่าวเบงกอลนะคะเราก็จะเรียกพายุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเราจะเรียกชื่อว่าพายุไซโคลนนะคะซึ่งมันก็เป็นระดับความรุนแรงเหมือนกับไต้ฝุ่นนั่นแหละเนาะแต่ว่าเราเรียกชื่อแตกต่างกันเนื่องจากสถานที่ในการเกิดนะคะบริเวณนี้เราจะเรียกว่าไซโคลนนะคะของบริเวณนี้นะคะถัดไปนะคะถ้าเป็นพายุที่เกิดขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือนะคะฝั่งตะวันออกแล้วก็มหาสมุทรแอตแลนติกนะคะเราจะเรียกว่าพายุเฮอริเคนนั่นเองนะคะบริเวณนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนะคะแล้วก็พายุเขตร้อนที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทยนะคะแล้วก็ที่เกิดขึ้นบริเวณต่างๆที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปค่ะสำหรับวันนี้ค่ะครูก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ